มาเรียนอังกฤษกันหัวข้อมื้อนี้แม่นการกระทำเฮ็ดอาหาร To prepare. เกี่ยง To cook. แต่งอาหาร To cut. ตัด To chop. สับ To slice. หั่นเป็นแผ่น To peel. ปอก To wash. ล้าง To rinse. ล้างน้ำ To dry. เฮ็ดให้แห้ง To boil. ต้ม To fry. จืน To bake. อบ To grill. ปิ้ง To steam. นึ่ง To stir. คน To mix. ผสม To pour. เท To add. เพิ่ม To heat. อุ่น To cool. เฮ็ดให้เย็น To serve. เสิร์ฟ To taste. ซิม To season. ปรุงรส To drain. เสด็จน้ To cover. ำ ปิด To rinse. 'To peel. 'To serve. อยากจื้อคำเหล่านี้ให้แม่นบ่ เปิดเน็ตเฮลนิเยเชเลยแล้วฝึกนี้และแก้ตามหัวข้ออื่นได้ฟรี ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย